โอ้โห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 มันชอบเพลงพ่อดูหนูจับตะไคร้ให้หนูด้วยนะคะอันนี้ก็ต้อง แม่ขี้เกียจทำแล้ววันนี้แม่ขี้เกียจทำแม่เหนื่อย ไม่ใช่อะไรครับแม่มือแม่มันเป็นเนี่ยเห็นไหมไปเก็บผักมาเด็ดผักแล้วเนี่ยเจ็บไปหมดแล้วยางผักก็เข้าเล็บดำไปหมดนี่คืออะไรเหรอลูกเนี่ยเส้นแบบนี้ก็มี วันนี้แม่ให้พ่อซื้อกันนู่นก็มีอันนั้น119 เยน140 กว่าเยนอะไรลองดูน้อยิ้มหวานก่อนพ่อเอาไปไม่ให้พ่อจับเหรอให้แม่จับได้ไหมได้ไหมคะได้แม่จุ๊บแม่รักพ่อได้ไหมไม่ได้ไม่ได้หรอแม่รักพี่จิได้ไหมได้แม่ทำそばอะไรกว่าล่ะไม่เอาไม่ทำแล้วเจ็บมือแม่หนีอยู่อันนี้หนีอยู่อันนี้หนีอยู่อันนี้หนีอยู่ที่นี่ก็คนเยอะเหมือนกันนะนี่ค่ะสลัดหมูตัวอ้วนเลยเนี่ยแม่ไม่กินพ่อจะกินพ่อก็เอาดิทำไมต้องใส่ละพอฉันโดนไม่ให้พ่อจับรถไม่ดีแล้วเนี่ยกล่องละ100 กว่าบาทโน่นซูชินี่ของทอดแม่จับให้แม่จับแล้วแม่จับแล้วเนี่ยแม่จับ2 มือให้แม่จับ2 มือเลยแล้วใครจะถือกล้องไงเอ้ยพ่อแว่นจะแอบกินขนมปังอีกแล้วแหมหันมาถามว่าขนมปังอ้วนเหรอมันก็ตัวอ้วนเลยสิขนมปังนี่ซื้อหมูนัวหมูนะเอาแบบสับเองไหมไม่เป็นได้ยังไงก็ได้ก็ทำไปด้วยไหมผสมกันใช่ผสมกันโอ้โหไม่ได้หรอวางเบาๆสิลูกเอ้ยเนื้ออันนี้หมูสับที่ตรงนี้นี่危ないよほらいいの危ないนะ知らないเอาแล้วพ่องอนแล้วพ่อจับหมูมาจะทำเองどうするนี่หมูจะดูดิจะเอาพุงดันเอาพุงดันน่าเป็นไรหรองอนเหรอห้ามไม่จับไม่ให้พ่อจับแหมเรื่องมากจริงเดี๋ยวเอาอะไรดีแล้วอยากกินหอยเล็กทำไม่ถูกไหมได้เดี๋ยวแม่ทำให้เมมือเจ็บไม่ใช่หรอทำเองสิก็งั้นคุณมีกินเนาะทำให้หน่อยนะว่ามีปูแหมแต่ปูก็ตัวอ้วนเลยเนาะไม่เอาไม่กินนะแม่กำลังลดน้ำหนักอยู่ไปซื้อข้าวโพดดีกว่าเพราะอันนี้เพื่อของแช่เย็นเนาะกุ้งเลโตอะไรจ้าโนอาอุนางิลูกอุนางิซื้อมันเอามันเล็กๆไปต้มกินดีกว่าถูกด้วยใช่เดี๋ยวเลือกถุงดีๆก่อนถุงละ30 บาทเนี่ย
นี่เป็นแท่งๆแบบนี้ก็กินง่ายนี่ นี่ยาวๆดีกว่าแบบนี้ แบบที่พ่อถือก็กำลังดี เอาละ เดี๋ยวเอาอีกถุงนึง พ่อมาช่วยกิน นี่ไปเดินไปข้างหน้าแล้วก็เขา ต้องเลยจำอะไรก่อน นัวอาบุเนโยข้าวโพดไหม มันตรงนี้คือก่อนข้าวโพดก่อน เอาข้าวโพด90 กว่าเยนนะข้าวโพดเพื่อเลือกข้าวโพด ซื้อเป็นดีกว่าเก็บเช้าอันนี้ดีกว่าอันนี้ เขาเขียนว่าเก็บตอนเช้าเหรอ แต่ต้องแช่ว่างๆต้องแช่เก็บมาวางเอาเนี้ย ของแม่อันนึงเลยเนี่ยข้าวโพดอย่าลืมนะคะเข้าไมโครเวฟหวาน ออกกันนะ นี่นัวข้าวโพด แม่กิน เอาแม่กินนะ แม่ตอนนี้ก็อะไรนี่ก็อะไร แครอทไงลูก แค่หลับเหรอ ออกกันนะ โอ้โหพ่อหักเก่งนะ นี่เขาก็มั้ยทำผม ไม่ต้องแค่นั้นพอ จุดตัดจับ อันนี้อีกอัน โอ้โหน่าเอาอะไรลูก เรียกพี่ตลอด แนวที่บ้านเขาไม่มีใช่ไหมผมเลย เอาซื้อสิ เขาแค่จัดมีไหม ก็จะ มีไหม มี มีอันเดียวนะ ซอสจิ้มพวกของทอด น้องอาอยู่ไหนน่ะอันนั้นอะ พอยักเสียมันเลย พ่ออยากกินอะไรนะ ต่ออันที่อัน กิมจิเพิ่งซื้อไง เดี๋ยวไม่หมดหรอ ยังเพิ่งกินเมื่อวานไงพ่อตายพอแว่นลืมแล้ว อาการหนักแล้วน่ะน้ำส้มสายชูเมื่อวานก็ลืมเอาน้ำมันอันนี้น้ำมันถูกพ่นหนัวมันพ่นพิษห้ามทำเข้าใจไหมคะ ไม่น่ารักนะพ่อเลือกน้ำยาซักผ้า ที่หอม น้ำยาปรับผ้านุ่มเอากินกุหลาบเพราะมันมีดอกไม้รวมเนาะ นี่ก็ได้ ใครขึ้นบ้านกินอันนี้ ไอ้กินปลาเก็ตอันนี้เหรอคะอ้ำนำมัม ให้ตักก็ให้ขึ้นบ้านตักก็ให้ขึ้นบ้านอันนี้ โอ้โหใจดีจังเลยวันนี้ให้กินหลายอย่างจังเลย ที่ไหนหมด โอ้โหขอบคุณค่ะใช่น้ำส้มสายชูเนี่ยเอาอันนี้แหละ はい見ました โอเค พอละวันนี้ได้โอ้โหちょっと待ってね เดี๋ยวพ่อจะดูน้ำจิ้มโซบะอีกอะโอ้ชอบเพลงเหรอลูกหนูชอบเพลงเหรอคะอะไรอะไรลูกนี่พ่อซื้อเส้นโซบะเทียบเลย เส้นโซบะอะไรล่ะลูกให้พ่อดูนี่พ่อดูเส้นโซบะอ๋อนี่ค่ะเส้นโซเมงนะนี่เส้นขนมจีนญี่ปุ่นเป็นแบบนี้นะคะ เส้นโซเมงค่ะมีหลายขนาดด้วยนะเลือกเอาจ้า ป้าปิน คุณป้าอะไรอะลูก คุณป้าปิน คุณป้าบินไม่ได้หรอลูก บินไม่ได้ บินไม่ได้หรอกโอ้โหมันชอบเพลงพ่อดูจ่ายตังค์ก่อนน้องกลัวอะไรลูก แม่กลัวผีกับปลาล่าก ลัว
ลัวผีตัวเบ้อเลอโอ้โหเบ้อเลอแปลว่าใหญ่ ผีตัวเบ้อเลอโน่อะตัวหนักมากเลย อยากดูโดเรมอน โน่อะหนักกี่กิโลแล้วเนี่ยแม่อุ้มไม่ไหวแล้ว อยากดูโดเรมอน หืมนี่ค่ะโน่อะเขา 도라에몬데요? โนอาเขารอให้พ่อเปิดเพลงโดเรมอนพ่อชอบฟังเนี่ยโนอาชอบฟังเพลงโดเรมอนอันนั้นบายบายคุณลุงคุณป้าก่อนจ้าไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ จุ๊บจุ๊บค่ะจุ๊บจุ๊บไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ